อยู่พี่อะไรคะน่ารักอ่ะมโนราเนี่ยไปกินเลยน่ารักเนาะไม่เป็นไรป้า ไม่บอกนะจะได้สโลว์ให้ร้านตรงนี้นะคะไม่อยู่เหรอ ไม่อยู่เหรอไม่มาเหรอได้บอกชื่อพี่อะไรคะอ๋อพี่รัตพี่ขนมน่ากินนั่นน่ะนะน่ารักอ่ะมโนราเนี่ย ไปกินเลย